เรามาถึงแล้วนะครับกับสนามพีระวันนี้นะครับเราจะมาทดสอบยาง Continental กันนะครับยาง Continental ที่ทุกคนแบบว่าไม่ค่อยได้ให้ความสนใจนะผมอยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะว่ายาง Continental อ่ะมันเป็นยางที่แบบโคตรดีเป็นยางกลุ่มพรีเมียมคือแบบมันเป็นราคาที่จับต้องได้ในคุณภาพที่มันแบบเนี่ยท็อปอ่ะสวัสดีครับวันนี้คิมไทยบิดกลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับเราจะไปรีวิวยางยี่ห้อ Continental นะครับผม Continental เนี่ยเชิญคิมไปร่วมทดสอบยางกับยางรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรุ่น UX7 นะที่แบบเพิ่งออกวางจำหน่ายใหม่ๆสดๆนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ลองกับรถอะไรแล้วก็มีรุ่นอื่นให้ทดสอบด้วยไหมวันนี้นะครับไปที่สนามพีระคิมต้องบอกเลยว่าคิมจัดเต็มแน่นอนนะครับเรื่องความเร็วเรื่องการเข้าโค้งเรื่อง tracking เนี่ยคิมจัดเต็มแน่นอนก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่ายาง Continental เนี่ยแบรนด์เยอรมันที่เขาว่าพรีเมียมเนี่ยมันดีขนาดไหนมันมีความคมขนาดไหนในการยึดเกาะถนนแล้วมีความนุ่มเงียบไหมถ้าเราเอามาใช้งานจริงๆนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับอีกอย่างหนึ่งครับในทริปนี้เนี่ยมันพิเศษยิ่งกว่านั้นครับเพราะว่าทาง Continental เนี่ยเชิญเข้าไปเยี่ยมชมโรงงานด้วยโดยปกติเนี่ยทางโรงงานยางรถยนต์ส่วนใหญ่นะถ้าไม่ Exclusive จริงๆเขาก็จะไม่ได้แบบอนุญาตให้เข้าไปในโรงงานเพื่อดูนวัตกรรมดูเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโรงงาน Continental จริงๆเนี่ยอยู่ในไทยเนี่ยเพิ่งเปิดมานานหลายปีแล้วนะเดี๋ยวคิมออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าข้างในโรงงานเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับโรงงานที่คิมเคยไปมันล้ำขนาดไหนไปติดตามกันครับผมก็อยากจะมาพูดถึงฟีเจอร์ก่อนเนาะว่ายาง UX7 เดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่มันพัฒนาบ้างในเรื่องของการยึดเกาะถนนในเรื่องของการรีดน้ำในเรื่องนุ่มเงียบอะไรอย่างเงี้ยอย่างแรกเลยเนี่ยที่เนื้อยางของ Continental Ultra Contact UX7 เนี่ยที่ชื่อว่า Adaptive Diamond Compound มันช่วยยืดอายุการใช้งานของยางได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นสูตรเนื้อยางใหม่ของเขาเนี่ยที่เขาเพิ่มเข้ามานอกจากเรื่องอายุการใช้งานแล้วเนี่ยเรื่องเสียงการแนบสนิทกับพื้นถนนเนี่ยมันทำงานได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นส่วนต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของรีดน้ำเหมือนกันเขาก็จะมีลายดอกยางที่ชื่อว่า Aqua Channel เหมือนตัว MC7 เลยตัวนี้มันจะเป็นเหมือนรูก็คือเหมือนให้น้ำเนี่ยสามารถที่จะไหลผ่านรูเนี้ยไปได้เร็วมากยิ่งขึ้นก็เหมือนกับรีดน้ำได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นทำให้การรีดน้ำของยาง UX7 ตัวนี้เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยเคยใช้เนี่ยผมว่าตัว MC7 เคยใช้เนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันรีดน้ำโคตรดีส่วนต่อมานะครับที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือยางสำหรับรถ SUV เนี่ยแน่นอนครับเรื่องการเข้าโค้งเนี่ยเป็นโคตรเป็นประเด็นเลยเวลาเข้าโค้งการโยนตัวเยอะๆเนี่ยถ้าหน้ายางไม่สัมผัสกับพื้นถนนดีโครงยางโยนตัวเยอะบิดไปแน่นอนท้ายปัดแต่ว่าเทคโนโลยีของ Continental UX7 รุ่นนี้เนี่ยเขาก็เพิ่มเข้ามานะครับชื่อว่า X-Frost Macro Block นะครับเขาจะทำเทคโนโลยีตัวนี้ใส่บริเวณไหล่ยางด้านนอกเวลาเราเข้าโค้งเลี้ยวขวาเนี่ยน้ำหนักจะถูกถ่ายเทไปทางด้านขวาเต็มบริเวณไหล่แล้วก็ตัวนี้มันจะยิ่งช่วยทำให้บล็อกตัวนี้สามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่ากับการเกาะถนนเวลาเข้าโค้งก็ทำได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของโครงสร้างของตัว UX7 รุ่นนี้เนี่ยเขาพัฒนาโครงสร้างมาให้มีการทรงตัวที่ดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย UX7 เวลาเข้าโค้งเนี่ยผมว่าเนียนกริปแน่นอนการโยนตัวต่ำแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของโครงสร้างยางที่เขาบอกว่าเขาพัฒนานะบริเวณเบลต์นะบริเวณโครงยางขอบยางให้แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นถ้าเบลต์เนี่ยแข็งแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะทำให้หน้ายางสามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้แนบสนิทเพิ่มมากยิ่งขึ้นข้อดีหน้ายางสัมผัสพื้นถนนก็เกาะถนนดีขึ้น2เนี่ยถ้าหน้ายางสัมผัสพื้นถนนได้ดีเต็มหน้าการถ่ายเทรับน้ำหนักก็คือเต็มหน้ามันก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของยางได้ด้วยส่วนสุดท้ายไม่พูดไม่ได้นะก็คือเรื่องของเสียงนะครับเสียงเนี่ยเขาก็ใช้ตัว Noise Breaker 3.0 ก็เหมือนตัว MC7 ทำให้เสียงเงียบขึ้นแน่นอนครับลายดอกยางแบบตัดเนาะถ้าคนใช้เคย MC7 มันเป็นยางที่ทำให้ผมเข้าใจคำว่านุ่มหนึบเสียงเงียบเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว UX7 ถ้าผมไปเทสเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะเงียบกริบอะแล้วก็รอยต่อถนนน่าจะดีอะ4ฟีเจอร์นี้ที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจนะสำหรับ UX7 ยังไงเพื่อนๆลองไปติดตามดูครับว่าวันนี้คิมจะไปเทสยางรีวิวยางจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับยาง Continental Ultra Contact UX7 ครับ
ย็นนิดนึงนะคะหลังจากที่เราเสร็จวันนี้แล้วนะคะจะทำ เมื่อรวมทั้ง4สเตชันแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าคุณน่าจะทราบและเข้าใจแล้วว่าเรามาถึงแล้วนะครับกับสนามพีระวันนี้นะครับเราจะมาทดสอบยาง Continental กันนะครับนี่วันนี้ผมเห็นแล้วก็จะมีรุ่น MC7 Contact Sport 7 แล้วก็ UX7 นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยคิมอยากจะมาโฟกัสที่ UX7 มากที่สุดเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่มากๆโอ้ MC7 ผมเคยรีวิวไปแล้ว Contact Sport 7 เนี่ยมันก็ใช้กับรถเบนซ์รถแพงๆไปผมว่าไม่ค่อยแมสเท่าไหร่นี่โหเขาเริ่มเทสทดลองรถกันแล้วเดี๋ยวไปลองทดสอบกันดูนะครับว่า UX7 เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวคิมจะมาบอกเพื่อนๆกันครับเราจะทำความเร็วให้ปรับนะครับเอาอย่างแรกเลยก็คือเรื่องความสูงสำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นตัวกำหนดให้เรามองใกล้หรือมองไกลกว่าปกติวันนี้โอ้โหโคตรสนุกอ่ะมันเทสทั้งรถเบนซ์แล้วก็เทสทั้งยาง Continental ด้วยนะครับติดรถเบนซ์ก็มีตัว Sport Contact 7 MC7 แล้วก็ตัวที่ยิมอยากจะพูดถึงมากๆก็คือตัว UX7 ไปลองทดสอบข่าวกับรถ Benz EQE นะครับถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ดีมากแล้วพอมาใช้กับยาง Continental UX7 เนี่ย perfect เลยครับผมบอกก่อนนะครับว่า Continental UX7 ตัวนี้จริงๆมันมี3คอนเซปต์หลักๆนะครับ1เลยExtra Confidence 2 Extra Safety 3 Extra Durability เริ่มอันข้อแรกก่อนนะครับก็คือ Extra Confidence นะครับยาง UX7 รุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับรถ SUV จริงๆนะครับทำให้การรับน้ำหนักของยาง Continental UX7 เนี่ยสามารถรองรับกับน้ำหนักของรถ SUV ได้โดยการใช้งานจริงๆเนี่ยการโยนตัวคือมันต่ำมากแต่ว่าการทรงตัวดีมากๆจริงๆนะครับส่วน Extra ที่2นะครับก็คือส่วนของ Extra Safety ครับปัญหาหลักๆของรถ SUV ที่มีทรงสูงๆเนี่ยคือเรื่องของการโยนตัวใช่ไหมครับเขาเลยบอกว่าการที่จะทำให้การโยนตัวมันหมดปัญหาไปเนี่ยหนึ่งเลยก็คือเรื่องของโครงยางที่มันมีการทรงตัวที่ดี2นะครับก็คือเรื่องของบริเวณไหล่ยางครับถ้าไหล่ยางของยางตัวนั้นเนี่ยสามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้ดีเนี่ยมันก็ช่วยทำให้การยึดเกาะถนนของรถเนี่ยดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ SUV อ่ะเวลามันเข้าโค้งใช่ไหมยิ่งถ่ายน้ำหนักบริเวณไหล่ยางยิ่งเยอะขึ้นทำให้การกดทับกับหน้ายางที่ต้องสัมพันธ์กันเนี่ยมันสามารถ
เกาะถนนได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่2นะครับส่วนที่3นะครับก็คือ Extra Durability เนี่ยมันหมายถึงเรื่องของอายุการใช้งานด้วยการออกแบบลายดอกยางเนื้อยางและโครงสร้างยางนะครับของยาง Ultra Contact UX7 รุ่นนี้เนี่ยมันทำให้อายุการใช้งานของยางอายุยืดยาวเพิ่มมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็น3คอนเซ็ปต์หลักๆนะครับสำหรับยาง Continental Ultra Contact UX7 นะครับวันนี้ผมได้ลองขับตัว UX7 แล้วเนี่ยผมจะพูดอย่างนี้ครับว่าแบ่งเป็นหลายๆสัดส่วนนะครับเรื่องแรกเรื่องของการยึดเกาะถนนนะครับในทางตรงเนี่ยผมว่าโคตรสมูทพอใช้ไปกับรถ Benz EQE แล้วยิ่งสมูทอ่ะผมว่ามันเหมาะสมกับรถ SUV จริงๆทางเข้าโค้งการโยนตัวคือต่ำมากส่วนเรื่องของเบรกเนี่ยใช้งานได้ดีการเก็บรอยต่อถนนเนี่ยก็ดีผมรู้สึกแบบนิดนึงนะสมมติว่าตกหลุมอาการสายไม่มีนะครับแต่ว่ามีอาการตึงตังเล็กน้อยแต่ว่ารถเบนซ์เนี่ยมันเป็นโชคถุงลมด้วยนะผมว่ามันผสมทั้งหลายอย่างทั้งช่วงล่างทั้งยางรถยนต์มันสมบูรณ์แบบมากๆนะครับสำหรับ Continental UX7 รุ่นนี้นะได้เอามาใช้กับ Tracking ด้วยนะคือขับสนุกการเข้าโค้งผมว่าดีประทับใจเลยแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องเสียงกับความแบบละมุนในรอยต่อถนนดีมากจริงๆนะการก่อถนนเนี่ยผมให้5เต็มการเข้าโค้งเนี่ยผมก็ให้5เต็มการเบรกผมว่าสัก 4.5 ประมาณนี้ด้วยน้ำหนักรถด้วยยางด้วยระบบเบรกด้วยผมว่ามันอาจจะไม่เต็มร้อยเหมือนรถแบบอีกรุ่นหนึ่งที่เขาให้ผมเทสก็คือตัว CLS 53นะตัวนั้นคือหนึบกว่าเยอะส่วนเรื่องความเงียบเนี่ยโอ้ยอันนี้เพอร์เฟกต์5เต็มส่วนเรื่องนุ่มเนี่ยผมว่าก็4คือมันนุ่มนะเมื่อเปรียบเทียบกับยาง SUV หลายๆตัวแต่พอแบบเจอทางหลุมใหญ่ๆจริงๆก็อาจจะมีรู้สึกแบบตึงตังนิดเดียวตัว EQE อ่ะแก้มยางมันบางด้วยนะผมเลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่มันทำให้พอซีรีส์ต่างๆเวลามันกระแทกกับหลุมมันรู้สึกตึงตังนิดนึงนะแต่ว่าโดยรวมผมว่าการรีวิว UX7 รุ่นนี้เนี่ยคือผมประทับใจมากๆด้วยนะยาง Continental ที่ทุกคนแบบว่าไม่ค่อยได้ให้ความสนใจนะผมอยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะว่ายาง Continental น่ะมันเป็นยางที่แบบโคตรดีเป็นยางกลุ่มพรีเมียมแล้วตอนนี้คือแข่งขันในตลาดแบบหนักมากนะในเรื่องราคาโคตรสมเหตุสมผลน่ะคือแบบมันเป็นราคาที่จับต้องได้ในคุณภาพที่มันแบบเนี่ยท็อปอ่ะผมอยากให้เพื่อนๆได้ทดลองกันจริงๆนะครับกับ Continental UX7 รุ่นนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถ SUV นะครับตอนนี้ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับที่ไทยบิดนะครับแต่ว่ามันจะเป็นสำหรับ SUV โดยเฉพาะนะพวกเกียร์คานิวาลพวกเบนซ์ CR-V คือมีครบหมดแล้วนะครับภาพรวมวันนี้ก็รีวิวยาง Continental ประมาณนี้นะครับส่วนพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวคิมจะไปสรุปอีกทีหนึ่งนะครับว่าไปโรงงานของยาง Continental เนี่ยที่ประเทศไทยล้ำขนาดไหนนะครับติดตามกันครับตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปที่โรงงานของ Continental นะครับเมื่อวานคุยกับทางทีมงานของ Continental เขาบอกว่าโรงงาน Continental ที่ไทยนะเปิดมาแล้ว6ปีแล้วจากเมื่อก่อนเนี่ยมีลายผลิตเดียวนะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย full scale ของโรงงาน Continental เต็มแล้วเพื่อที่จะทั้งขายในประเทศแล้วก็ส่งออกนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าโรงงานจะใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ข้างในเทคโนโลยีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับว่าข้างในมันล้ำขนาดไหนตอนนี้นะครับผมก็เยี่ยมชมโรงงาน Continental เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าโรงงานนี้ผมประทับใจมากจริงๆนะข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะก็คือเรื่องของความเรียบร้อยการจัดการของโรงงาน Continental เต็ม10คือความสะอาดการจัดเก็บทุกสัดส่วนที่นี่คือเบอร์1ได้เลยนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าโรงงานนอกจากเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตเรื่องการคัด
กรองคุณภาพการคิดค้นอะไรเงี้ยการผลิตจริงๆเรื่องของการจัดการตั้งแต่ขาเข้ายันขาออกก็เป็นส่วนสำคัญมากๆนะอย่าง Continental อย่างเงี้ยตั้งแต่ขาเข้าของเข้ามาก็คือมีการคัดคุณภาพก่อนนะมีการตรวจสอบก่อนว่าของที่เข้ามาเนี่ยล็อตแต่ละล็อตเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะก็คือเป็นขั้นตอนแรกที่เขาคัดแล้วเพื่อที่จะดีเทคออกก่อนแล้วว่าส่วนผสมที่คุณออกมาเนี่ยที่จะมาผลิตยางมันต้องดีก่อนแล้วส่วนต่อมาเนี่ยคือส่วนของ mixing ก็คือการเอาส่วนผสมเคมีต่างๆเนี่ยมาผสมเพื่อที่ให้เป็นยางดิบออกมา mixing เสร็จปุ๊บไปส่วนอีกส่วนนึงก็คือส่วนของการขึ้นรูปของแผ่นยางแล้วพอขึ้นรูปเสร็จปุ๊บก็เป็นสัดส่วนต่างๆเนาะแก้มยางบ้างหน้ายางบ้างขอบยางบ้างนะครับสัดส่วนเสร็จปุ๊บก็เป็นส่วนของ tie building แล้วนะครับก็คือการประกอบเข้าหากันนะครับที่นี่เนี่ยก็ยังเป็นกึ่งแมนนวลอยู่ผมว่า 90% ที่เป็นเครื่องจักรแล้วเป็นโรบอทแล้วแต่ว่าอีก 10% ก็เหมือนแค่เอาคนมาแปะนิดหน่อยนะมาเช็คนิดหน่อยนะผมว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าหลายๆโรงก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอีกไม่กี่ปีเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเครื่องหมดแล้วเป็นโรบอทหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเรื่องคุณภาพของแบรนด์ Continental เนี่ยเพอร์เฟกต์อยู่แล้วพอ building เสร็จปุ๊บเราก็เป็นส่วนของการอบขึ้นแบบลายดอกยางผมว่ามันก็เป็นเรื่องของมาตรฐานโมมาตรฐานอบปกติทั่วๆไปหลายๆโรงเนี่ยก็ทำคล้ายกันนะส่วนสุดท้ายก็เป็นส่วนของ QA ก็คือการตรวจสอบ quality ผมว่าที่เนี่ยการตรวจสอบ quality มันมีทั้งแบบวิชวลมองด้วยตาเปล่าจากภายนอกแล้วก็มีส่วนของการแบบดีเทคด้วยเครื่องนะทั้ง2อย่างเนี่ยก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะที่ Continental ที่ผมสัมผัสได้คือมันมีความเข้มข้นมากเขาสแคปแล้วทิ้งจริงเสร็จปุ๊บไปที่คลังของยาง Continental เพอร์เฟกต์มากจริงนะเรื่องการจัดเก็บเรื่องคอมพิวเตอร์ first in first out เนี่ยคือเขาทำได้แบบโคตรดีคุณภาพการจัดเก็บการจัดการสต็อกคือแบบดีมากนะครับก็ภาพรวมนะในทริปนี้เนี่ยทั้งรีวิวยางเทสยางแล้วก็มาชมโรงงานเนี่ยสิ่งที่คิมประทับใจตั้งแต่เมื่อวานนะรีวิวยางนะ Continental Ultra Contact UX7 โคตรดีนะเสียงนี่คือเงียบมากเลยเพื่อนๆที่กังวลว่าเฮ้ย Continental จะเสียงเงียบหรือเปล่านะอันนี้นี่คิมรับประกันเลยนะว่า Continental UX7สำหรับ SUV เสียงเงียบมากนุ่มแบบรอยต่อถนนนี่เก็บได้หมดจริงๆนะแล้วเรื่องการก่อถนนผมว่าก็ประทับใจจริงๆมีเสียอย่างเดียวที่ผมบอกไปก็คือถ้าเจอหลุมใหญ่ๆจริงๆมันถึงจะตึงตังนะแต่ว่าเมื่อวานขับ EQE ของเบนซ์มันแก้มันบางด้วยมันก็เลยรู้สึกตึงนิดนึงนะแต่ผมว่าโดยรวมจริง UX7 เนี่ยเป็นยางที่โคตรน่าใช้เลยเอาจริงๆถ้าสมมติผมมีรถ SUV นะผมก็จะเลือกใช้ Continental UX7 นะราคาเท่าที่ผมเช็คมาเนี่ยตอนนี้คือราคาแบบจับต้องได้ง่ายมากไม่ลำบากกระเป๋าในช่วงสถานการณ์แบบแย่ๆแบบนี้เศรษฐกิจแบบแย่ๆแบบนี้ก็จบคลิปประมาณเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องไทยบิทของเราด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจแล้วก็ปีนี้ต้องบอกเลยนะยังมีรีวิวยางอีกหลายรุ่นที่รอคิวกันมานะครับให้ผมรีวิวอยู่นะครับติดตามกันได้นะครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเฮ้ยรถผมแบบนี้รถผมแบบนี้ใช้ยางรุ่นไหนดีให้เรื่องยางเป็นรถยนต์เป็นเรื่องง่ายนะครับที่ไทยบิทของเราครับ